สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จะมีพายุลมฝนนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่มากหรอกมันอยู่บนภูเขาแล้วก็เหมือนกับว่ามันแรงดูค่ะนกมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายบินเต็มเลยค่ะดูลมแรงแรงค่ะนกมากินอะไรกันเนาะอยากจะรู้จังดูค่ะดูเป็นหมอกควันบนภูเขานะคะหนาวบินขึ้นไปกันละเจ้าทำอะไรกันจ้าเด็กๆมีอะไรให้กินกันจ้าอยู่ตรงนั้นมากินหญ้ากันเหรอน่ารักดีเนาะชอบธรรมชาติอะค่ะชอบดูอะไรที่เป็นธรรมชาติแล้วก็แต่ก่อนนี้ก็ไม่ได้รู้จักทำลง YouTube หรอกนะคะก็เก็บธรรมชาติโพสต์ลงตาม Facebook แล้วก็เก็บไว้ดูเองมั่งอะไรอย่างเงี้ยชอบค่ะชอบสูดอากาศได้เต็มปอดเลยค่ะมาดูบ่อน้ำนี่คือบ่อน้ำอันไรน้ำสร้างจุบานทันยุทธรรมนาก็เอินว่าน้ำสร้างนะคะยังสิน้ำสร้างหนาวเย็นมีแค่ไหมเนี่ยสาวขาแตกโหดูหมอกควันฝั่งทางโน้นค่ะเมื่อวานนี้มีแดดมีไอ้นี่แต่วันนี้ไม่มีแดดฝนปล่อยโอ๊ยใส่รองเท้าผ้าใบมาเปียกแล้วไม่ได้ใส่บูทมืดครึ้มลมพัดจะปลิวแล้ว เสียงลมได้ยินไหมคะเพื่อนๆเสียงลมแรงมาก